การประชุมนั้นน่ะมันมีวาระพิเศษเรื่องของการให้การช่วยเหลือยูเครนครับจะทำอย่างไรในการที่จะเอางบประมาณเนี่ยไปช่วยเหลือยูเครนได้ทางด้านกลุ่ม G7 บอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันงั้นก็เอาผลกำไรของทรัพย์สินรัสเซียเนี่ยที่ถูกสหภาพยุโรปเองเนี่ยนะครับเขาอายัดเอาไว้กว่า300,000 ล้านยูโรเนี่ยนะครับหรือว่าประมาณ11 ล้านบาทเนี่ยนะครับเอาทรัพย์สินตรงนี้เอาดอกผลตรงนี้เป็นตัวค้ำประกันเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นเนี่ยมีงบประมาณในการไปใช้จ่ายเพื่อทำสงครามต่อกับทางด้านรัสเซียผู้นำยูเครนได้พบหารือกับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุนะคะยังไม่มีรายงานหรือว่าไม่มีความชัดเจนนะคะว่าฝั่งของซาอุซึ่งกำลังจะมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกับรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันจะเข้าร่วมการประชุมที่สวิตหรือไม่ค่ะมาดูที่เลขาธิการนาโต้ค่ะเยนสโตเทนเบิร์กนะคะได้พูดถึงคลังแสงนิวเคลียร์ของนาโต้ค่ะว่าคือหลักประกันสูงสุดด้านความมั่นคงและเพื่อสันติภาพแต่ว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนท่ามกลางสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะในขณะที่ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ประกาศเมื่อวานนี้นะครับว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้นั้นกำลังจับตามองการเตรียมการเยือนเกาหลีเหนือของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียอย่างใกล้ชิดคุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวของทางด้านกลุ่ม G7 นะครับซึ่งมีการประชุมกันเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันแรกการประชุมนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็เป็นการประชุมกันที่ประเทศอิตาลีนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยอิตาลีนั้นเป็นประธานการประชุมผู้นำคนสำคัญเนี่ยนะครับของกลุ่ม G7 นั้นเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงนะครับไม่ว่าทางด้านในส่วนของโจไบเดนเองนะครับทางด้านในส่วนของจอร์เจียเมโลนีนะครับโอลาฟโชก็เข้าร่วมการประชุมฟูมิโอกิชิดะจากญี่ปุ่นนะครับนายกรัฐมนตรีของแคนาดาเองจัสตินทรูโดก็เข้าร่วมการประชุมนะครับรวมถึงเอมานูเอลมาครงนอกจากนั้นครับในการประชุมครั้งนี้คุณผู้ชมครับก็มีการเชิญนะแขกคนสำคัญนะครับนั่นก็คือทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนกี้ผู้นำของยูเครนนะครับเนื่องจากว่าการประชุมนั้นมันมีวาระพิเศษเรื่องของการให้การช่วยเหลือยูเครนครับทีนี้การช่วยเหลือยูเครนนั้นเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรบ้างคุณผู้ชมสิ่งที่เขาเป็นประเด็นอยู่กันตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือว่าจะทำอย่างไรในการที่จะเอางบประมาณเนี่ยนะครับไปช่วยเหลือยูเครนได้ก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้านในส่วนของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยต้องการที่จะสนับสนุนเงินเนี่ยให้กับทางด้านฝั่งของยูเครนรวมถึงกลุ่ม G7 เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยเงินกู้เนี่ยให้กับยูเครนเนี่ยนะครับ50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีนี้ถามว่าแล้วจะทำอย่างไรเอาอะไรมาค้ำประกันทางด้านกลุ่ม G7 บอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันงั้นก็เอาผลกำไรของทรัพย์สินรัสเซียเนี่ยที่ถูกสหภาพยุโรปเองเนี่ยนะครับเขาอายัดเอาไว้กว่า300,000 ล้าน300,000 ล้านยูโรเนี่ยนะครับหรือว่าประมาณ11 ล้านบาทเนี่ยนะครับเอาทรัพย์สินตรงนี้เอาดอกผลตรงนี้เป็นตัวค้ำประกันเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นเนี่ยมีงบประมาณในการไปใช้จ่ายเพื่อทำสงครามต่อกับทางด้านรัสเซียเรื่องนี้ปรากฏว่าในที่สุดนั้นเนี่ยครับทางด้านฝั่งของสำนักงานประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสก็เห็นพ้องต้องกันบอกว่าจะจัดสรรเงินเนี่ย50,000 ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนก่อนสิ้นปีนี้นะครับในขณะที่อังกฤษนั้นก็เตรียมประกาศการช่วยเหลือครั้งใหม่จำนวน310 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะให้กับทางด้านยูเครนเช่นเดียวกับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับเดี๋ยวก็จะมีการดำเนินการในการที่จะจัดสรรงบประมาณบางส่วนให้กับยูเครนเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวจะมีการประชุมสันติภาพนานาชาติซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นที่สวิตในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะผู้นำยูเครนได้พบหารือกับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุนะคะเกี่ยวกับการประชุมสันติภาพนานาชาตินี่แหละค่ะและก็ยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่ารัฐบาลของซาอุจะเข้าร่วมการประชุมนี้หรือไม่อย่างไรเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งซาอุเองทรงต้อนรับเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนที่พระราชวังค่ะโดยเซเลนสกี้ได้ระบุนะคะว่าการหารือกับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดเกี่ยวกับการประชุมสันติภาพนานาชาติครั้งสำคัญจะเกิดขึ้นที่สวิตระหว่างวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้ว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีความหวังว่าการประชุมครั้งสำคัญจะสามารถปูทางไปสู่การสร้างสันติภาพที่แท้จริงให้กับยูเครนได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะยังไม่มีรายงานหรือว่าไม่มีความชัดเจนนะคะว่าฝั่งของซาอุซึ่งกำลังจะมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกับรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันจะเข้าร่วมการประชุมที่สวิตหรือไม่ค่ะและหากเข้าร่วมเจ้าชายโมฮัมเหม็ดจะเสด็จไปทรงร่วมด้วยพระองค์เองหรือไม่หรือว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงในนามของรัฐบาลไปนะคะเราย้อนกลับไปช่วงเดือนกันยายนปี 2565 ค่ะรัฐบาลของซาอุมีบทบาทสำคัญ
ในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจากการทำหน้าที่เป็นคนกลางให้มีการปล่อยตัวทหารรับจ้างต่างชาติที่สู้รบอยู่ในยูเครนโดยผู้ที่รับการปล่อยตัวรวมไปถึงพลเรือนสหราชอาณาจักร5 คนและพลเรือนสหรัฐ2 คนซาอุเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในยูเครนนะคะเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วค่ะและจีนก็เข้าร่วมหารือครั้งนั้นด้วยแต่รัฐบาลจีนไม่ได้เข้าร่วมการประชุมที่สวิตนะคะในครั้งนี้ค่ะครับก็น่าสนใจนะฮะเซเลนสกี้นั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าเดินสายอย่างหนักเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็อยู่ที่เยอรมนีหลังจากนี้ก็บินไปที่ซาอุดิอาระเบียแล้ววันนี้เนี่ยครับเซเลนสกี้ก็จะไปโผล่ที่การประชุมกลุ่ม G7 ที่อิตาลีนะครับก็เรียกว่าเดินสายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะ15-16เซเลนสกี้ก็จะไปที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองลูเซิร์นไปประชุมสันติภาพนานาชาตินะฮะที่บอกว่าจะทำให้สงครามนั้นยุติแต่หลายฝ่ายก็บอกว่ามันเป็นการประชุมที่ปาหีเพราะว่าไม่ยอมเชิญคู่ขัดแย้งอย่างรัสเซียเนี่ยเข้าร่วมการประชุมด้วยก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีผู้นำกี่ประเทศที่จะเข้าร่วมประชุมนะครับแม้แต่โจไบเดนนะครับมาประชุมที่อิตาลีแต่ไม่ไปประชุมที่เมืองลูเซิร์นของสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ว่าส่งคามาลาแฮร์ริสนั้นมาประชุมแทนนะครับในขณะที่ทางด้านโจไบเดนผู้นำสหรัฐเนี่ยครับกับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับก็ได้เข้าลงนามในข้อตกลงความมั่นคงทวิภาคีระยะ10 ปีข้อตกลงดังกล่าวนั้นเป็นการลงนามนอกรอบการประชุมกลุ่ม G7 ที่อิตาลีในแถลงการนั้นก็บอกว่าให้ยูเครนเนี่ยมั่นใจนะครับในความมั่นคงทั้งสองฝ่ายตระหนักดีว่ายูเครนนั้นจำเป็นต้องมีกำลังทหารที่สำคัญมีความสามารถที่แข็งแกร่งและการลงทุนที่ยั่งยืนในอุตสาหกรรมด้านกลาโหมสอดคล้องกับมาตรฐานนาโต้สหรัฐเนี่ยตั้งใจจะจัดหาอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ระยะยาวรวมถึงการฝึกอบรมให้คำปรึกษาเรื่องของหน่วยสืบราชการลับความมั่นคงอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศอื่นๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นรักษาอธิปไตยของตัวเองเอาไว้ได้อย่างอิสระนะครับนอกจากนั้นเนี่ยครับในส่วนของเซเลนสกี้ก็ยังได้มีการเปิดเผยว่ายูเครนได้ลงนามข้อตกลงเดียวกันนี้เนี่ยกับทางด้านญี่ปุ่นนะครับเป็นการตกลงด้านความมั่นคงระยะเวลา10 ปีโดยในปี 2024 ญี่ปุ่นนั้นจะให้เงินเนี่ยครับ 4.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐกับยูเครนและจะให้การสนับสนุนต่อไปตลอดระยะเวลา10 ปีของข้อตกลงดังกล่าวนั้นก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัยการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมรวมถึงความร่วมมือทางเทคนิคและก็ทางด้านการเงินอีกด้วยครับน่าสนใจทีเดียวที่อาร์เจนตินาปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงของประชาชนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เกิดการเผชิญหน้ากับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดการสลายการชุมนุมนะครับขว้างระเบิดขวดใส่กันนะใช้เรื่องของการสลายการชุมนุมเกิดความรุนแรงพอสมควรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือทางด้านวุฒิสภาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขามีการดำเนินการยัตติเนี่ยในการที่จะทำการปฏิรูปเรื่องของเศรษฐกิจที่มีการนำเสนอโดยทางด้านประธานาธิบดีคาร์เบียมิเล่นะครับซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายขวาเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจตั้งแต่ตัวเขาเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งเขาก็บอกเนี่ยว่าเขาจะทำ1 2 3 4 5โดยเฉพาะเนี่ยครับการไปลดตำแหน่งข้าราชการลงไปเนี่ยครับราวๆเนี่ยครับประมาณ 50,000 ตำแหน่งทั่วทั้งประเทศปรับลดคณะรัฐมนตรีลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ปรับเปลี่ยนนโยบายต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียวปรากฏว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วทีนี้เข้าไปสู่เรื่องของสมาชิกวุฒิสภาก็คือในขั้นของสวนะครับในขั้นของสวเนี่ยตอนแรกเนี่ยเสียงสนับสนุนกับเสียงคัดค้านเนี่ยมัน36 กับ 36เท่ากันเพราะเท่ากันนี้จะทำยังไงก็จะต้องตัดสินด้วยเสียงของประธานสภานะของประธานวุฒิสภาปรากฏว่าประธานวุฒิสภานั้นเห็นด้วยในการที่จะมีการปฏิรูปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบเศรษฐกิจใหม่ปรากฏว่านั่นแหละฮะพวกที่เขาคัดค้านว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้ของผู้นำเนี่ยนะครับก็เลยกลายออกมาประท้วงแล้วนี่ครับคุณผู้ชมครับเกิดการเผชิญหน้ากันมีการคว้างระเบิดขวดนะครับเผารถยนต์ด้วยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ต้องใช้วิธีการสลายชุมนุมนี่ฮะใช้แบบนี้เลยครับนี่ฮะเข้าไปก็ใช้น้ำแรงดันสูงนั้นฉีดใส่นะครับท้ายที่สุดนั้นปรากฏว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วหนึ่งในที่ผู้ได้รับบาดเจ็บในนั้นเนี่ยก็คือเป็นสสของฝ่ายค้านเนี่ยอยู่5 คนด้วยนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานประธานาธิบดีของมิเล่นั้นออกแถลงการนะครับขอบคุณกองกำลังความมั่นคงที่บอกว่านี่เป็นการปราบปรามผู้ก่อการร้ายแล้วก็กล่าวหาว่าคนเหล่านี้เนี่ยกำลังต้องการก่อรัฐประหารร่างกฎหมายนี้ได้รับเสียงต่อต้านอย่างรุนแรงนะครับหลังจากที่ได้รับการอนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎรในเดือนเมษายนมีการแก้ไขเพิ่มเติมอย่างหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายสาธารณะเนี่ยถูกลดลงพอสมควรนอกจากนั้นเนี่ยครับปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของ
การลดเงินอุดหนุนเชื้อเพลิงแล้วก็การขนส่งแล้วก็ประเทศนั้นกำลังเจอกับภาวะเงินเฟ้อเนี่ยในอาร์เจนตินาตอนนี้แตะระดับ 300% ครับ โอ้โหค่อนข้างสูงเลยนะคะเงินเฟ้อนี้มาดูที่เลขาธิการนาโต้ค่ะเยนสโตเทนเบิร์กนะคะได้พูดถึงคลังแสงนิวเคลียร์ของนาโต้ค่ะว่าคือหลักประกันสูงสุดด้านความมั่นคงและเพื่อสันติภาพแต่ว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนท่ามกลางสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าสหรัฐเองซึ่งเป็นสมาชิกหัวเรือใหญ่ของนาโต้มักจะส่งอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปประจำการแทบทุกประเทศในยุโรปแต่ว่านาโต้เนี่ยไม่เคยได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการสักครั้งเลยนะคะสโตเทนเบิร์กเองขยายความเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ที่ไปเกี่ยวข้องกับคลังแสงนิวเคลียร์ของนาโต้ค่ะด้วยการที่เขายกตัวอย่างการที่เนเธอร์แลนด์ประกาศเมื่อไม่นานมานี้ว่าฐานทัพในประเทศจะเป็นสถานที่ประจำการเครื่องบินขับไล่ F-35 ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้และสหรัฐอยู่ระหว่างปรับปรุงคลังแสงนิวเคลียร์ของตัวเองที่กระจายอยู่แถบทั้งยุโรปด้วยขณะเดียวกันค่ะศักยภาพและประสิทธิภาพด้านนิวเคลียร์ของรัสเซียก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชิงวาทกรรมต่างๆนะคะหรือการซ้อมรบด้านนิวเคลียร์ยุทธวิธีค่ะยังได้วิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับการพัฒนาด้านนิวเคลียร์ของจีนด้วยซึ่งจะเพิ่มขึ้นอย่างมากภายในอีกไม่กี่ปีนับจากนี้และพิสัยทำการของอาวุธนิวเคลียร์ของจีนอาจจะครอบคลุมถึงประเทศสมาชิกนาโต้หลายแห่งด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ฝั่งของยูเครนเองนั้นเนี่ยครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ากองทัพยูเครนนั้นได้ใช้อาวุธที่ตะวันตกมอบให้นั้นเนี่ยครับทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียถึง3เครื่องบนแหลมไครเมียด้วยกันนะครับเป็นการตอบโต้กองทัพรัสเซียที่ส่งโดรนติดอาวุธถล่มกรุงเคียฟเมืองหลวงรวมถึงเนี่ยครับได้มีการดำเนินการถล่มในหลายเมืองด้วยกันคือในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับกองทัพรัสเซียนั้นส่งฝูงโดรนเนี่ยไปโจมตีกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเมื่อคืนวันที่12มิถุนายนที่ผ่านมารวมถึงแคว้นดานิโปรเปตอฟนะครับซาปอริเซียปอนตาวาคาคีฟและก็วินนิเซียนะครับก็เรียกว่าถูกโจมตีจากโดรนของรัสเซียเนี่ยอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นปรากฏว่าฝั่งของยูเครนนั้นมีการตอบโต้ครับโดยได้มีการเล็งเป้ายิงโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง S-300 บนแหลมไครเมียเนี่ยเสียหายไป1เครื่องแล้วก็บอกว่า S-400 นั้นก็เสียหายไป2เครื่องด้วยกันนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับเรดาร์เครื่องที่3นั้นกำลังอยู่เรื่องของการตรวจสอบยืนยันนะครับนายพลยูเครนนั้นก็บอกนะครับว่านี่เป็นความสำเร็จของกองทัพยูเครนอีกครั้งหนึ่งในการที่จะดำเนินการกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียซึ่งระบบ S-400 ของรัสเซียนั้นเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นในยุคทศวรรษ 1990 ครับโดยมีการใช้ขีปนาวุธ4แบบครอบคลุมระยะการยิงตั้งแต่40กิโลเมตรถึง400กิโลเมตรและมีระบบเรดาร์ที่ระยะตรวจจับได้ไกลถึง600กิโลเมตรโดยนิตยสารดีอีโคโนมิกนั้นเนี่ยเคยยกย่องนะครับให้ S-400 นั้นเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดในโลกมีราคาเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 18,000 ล้านบาทนะครับถึง 20,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับฝั่งของรัฐบาลอินเดียตอนนี้ออกมาเรียกร้องให้รัสเซียส่งพลเมืองอินเดียที่ถูกเกณฑ์โดยกองทัพรัสเซียนะคะให้ไปรบในสมรภูมิยูเครนค่ะกลับมายังอินเดียเพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานเข้ามาว่าชาวอินเดียที่ถูกเกณฑ์ไปรบที่ยูเครนเนี่ยเสียชีวิต2รายเร็วๆนี้เลยนะคะวินัยควาตรารัฐมนตรีต่างประเทศนะคะโดยกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียได้ระบุเอาไว้ค่ะว่าได้ติดต่อกับทางการรัสเซียเพื่อจะจัดเตรียมการส่งศพของชาวอินเดียทั้ง2คนกลับที่มาตุภูมิก่อนหน้านี้อินเดียเนี่ยเปิดเผยว่าทางการกำลังเจรจากับรัสเซียถึงความเป็นไปได้ในการนำพาพลเมืองของพวกเขาเองที่อ้างว่าถูกหลอกให้ทำงานให้กับกองทัพรัสเซียกลับมายังที่อินเดียนะคะอินเดียจริงๆแล้วหลีกเลี่ยงการแสดงจุดยืนต่อต้านรัสเซียในเวทีขององค์กรสหประชาชาติผ่านการลงคะแนนเสียงมาโดยตลอดค่ะรวมถึงอินเดียก็หลีกเลี่ยงในการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ปูตินนะคะทั้งนี้เองอินเดียถือว่ารัสเซียเป็นพันธมิตรที่มั่นคงผ่านช่วงเวลาอันยาวนานในยุคสงครามเย็นผ่านความร่วมมือด้านความมั่นคงน้ำมันอาวุธนิวเคลียร์การสำรวจพลังงานและอวกาศค่ะหน่วยงานสืบสวนของรัฐบาลกลางอินเดียระบุค่ะว่าได้มีการไทลายเครือข่ายค้ามนุษย์ก่อนหน้านี้หน่วยงานนี้ก็คือเขาไปหลอกลวงล่อลวงผู้คนไปยังรัสเซียมีการเปิดเผยว่าเครือข่ายค้ามนุษย์เหล่านี้อ้างว่าจะจ้างงานชาวอินเดียทั้งที่มีชาวอินเดียอย่างน้อย35คนถูกส่งไปยังรัสเซียผ่านทางไหนหน้าขณะที่ทางฝั่งของประเทศใกล้เคียงอินเดียอย่างศรีลังกาค่ะก็มีรายงานว่าชาวศรีลังกาสูญหายไปอย่างน้อย16คนศรีลังการัสเซียได้จัดเจรจากันเมื่อเดือนที่แล้วเพื่อแก้ไขปัญหาของชาวศรีลังกาถูกหลอกเกณฑ์ไปรบให้ฝ่ายรัสเซียในสงครามยูเครนโดยทางการศรีลังกาเปิดเผยว่าพลเมืองของตนเนี่ยถูกหลอกให้เดินทางไป
โดยได้รับสัญญาว่าจะได้รับเงินเดือนสวัสดิการที่ดีรวมถึงสัญชาติรัสเซียด้วย ไม่เพียงแต่อินเดียศรีลังกายังมีเนปาลด้วยค่ะเป็นหนึ่งในประเทศที่กำลังเผชิญกับปัญหาคล้ายๆกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนปาลได้ขอให้รัสเซียส่งชาวเนปาลหลายร้อยคนที่เกณฑ์ไปรบให้ยูเครนกลับมาสู่ประเทศทั้งนี้มีรายงานว่าชาวเนปาลอย่างน้อยๆนะคะ14 คนเสียชีวิตในสงครามที่ยูเครนค่ะครับในขณะที่ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ประกาศเมื่อวานนี้นะครับว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้นั้นกำลังจับตามองการเตรียมการเยือนเกาหลีเหนือของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียอย่างใกล้ชิดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักงานประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ก็บอกว่าคาดหมายว่าปูตินนั้นจะเดินทางเยือนเกาหลีเหนือภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอย่างไรก็ตามนะครับไม่มีการยืนยันกำหนดการเยือนเกาหลีเหนือของปูตินจากทั้งสองประเทศไม่ว่าจากทำเนียบเครมลินของรัสเซียนะครับหรือทางด้านในส่วนของฝั่งเกาหลีเหนือแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้ทั้งรัสเซียและเกาหลีเหนือนั้นต่างเผชิญมาตรการการคว่ำบาตรจากนานาชาตินะครับโดยทั้งสองประเทศได้หันมากระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันแนบแน่นยิ่งขึ้นนับจากรัสเซียนั้นเนี่ยครับเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี 2565 ขณะที่มีการกล่าวหาเกาหลีเหนือว่าได้จัดหาอาวุธให้กับรัสเซียเพื่อใช้สำหรับสงครามในยูเครนอีกด้วยครับสื่อสหรัฐเองก็เปิดเผยนะคะว่ารัสเซียจะแทรกแซงการเลือกตั้งของสหรัฐค่ะเพื่อทำให้ประเทศอ่อนแอลงและบ่อนทำลายการสนับสนุนของยูเครนด้วยดูจากรายงานแล้วได้อ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดเผยชื่อค่ะจากสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐระบุว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดในรอบการเลือกตั้งครั้งนี้โดยรัสเซียอาจมองว่าการเลือกตั้งเป็นโอกาสในการบรรลุเป้าหมายที่กว้างขึ้นทั้งในเรื่องของการลดการสนับสนุนในความพยายามทางทหารของยูเครนเข้ามากัดกร่อนความเชื่อมั่นในสถาบันประชาธิปไตยและบ่อนทำลายความไว้วางใจในสหรัฐให้เป็นวงกว้างมากขึ้นเจ้าที่เนี่ยระบุต่อค่ะว่าชุมชนข่าวกรองคาดว่ารัสเซียจะใช้ประโยชน์จากความแตกแยกทางสังคมในสหรัฐรวมถึงประโยชน์จากการประท้วงในวิทยาลัยที่มีผู้คนออกมาสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในความขัดแย้งในฉนวนกาซาขณะเดียวกันในการเลือกตั้งในปีนี้ 2024 นี้อิหร่านก็ยังสนใจที่จะมีอิทธิพลต่อวงจรนี้เหมือนอดีตเช่นเดิมเลยนะคะโดยตั้งใจจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนความสับสนวุ่นวายหว่านความขัดแย้งภายในแม้แต่จะส่งเสริมความรุนแรงมากกว่าที่จะส่งเสริมผู้คนคนใดคนหนึ่งด้วยซ้ำไปขณะที่ไปมองในส่วนของจีนเองก็จะมีการใช้แนวทางที่ระมัดระวังมากขึ้นเนื่องจากตระหนักได้ถึงผลที่ตามมาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการแทรกแซงของการเลือกตั้งด้วยค่ะครับนี่ฮะสหรัฐอเมริกานั้นก็พยายามที่จะกล่าวหาว่าเดี๋ยวรัสเซียนั้นเนี่ยจะมีการดำเนินการแทรกแซงพวกเขาเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ